ถ้าไปเสม็ดนะบอก ผู้กล่าวอยู่ผมสักก้าวันนี้เราจะมาทำกันถ่ายคลิปไม่ได้เอาลงทะเลเอามาเฉยๆถ่ายรูปอยู่ตรงแถบนี้เราจะมาเล่นแต่ว่าเราไม่สามารถเล่นได้เพราะโทรศัพท์ผมเปียกแน่นอน ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายภาพเก็บไว้นะครับเราจะทำการถ่ายก็เก็บไว้โอเคนะครับเจอกันในพาร์ทหน้าเราจะถ่ายภาพเก็บไว้ให้ครับไม่ใช่พาร์ทเราจะโอเคครับท่านผู้ชมดูภาพกันละเป็นภาพที่ห่วยมากโอ้โหไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้งแต่ซึ่งรู้ว่าผมมาเที่ยวแต่ผมไม่สามารถถ่ายได้รู้สึกจะเพราะเสียใจแต่กับว่าผมนี่นะโชคดีมากที่ผมมาเล่นความจริงเดี๋ยวผมจะพาไปห้องพักคู่กันนะครับแต่ผมไม่ได้พาไปโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปในพาร์ทนะอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยครับ